예수님이 당신을 사랑하십니다. 나를 사랑하시고 당신을 사랑하십니다. 여러분, 예수 그리스도가 여러분을 사랑하시는 걸 믿으시죠? ก็ท่านทั้งหลายเชื่อว่าพระเยซูทรงรักท่านทั้งหลายใช่ไหมครับ 그러면 항상 우리가 하나님을 찬양하는 자가 될 수 있습니다. แต่ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงรักตัวเองนั้นนะครับผู้ที่สามารถที่จะสรรเสริญพระเจ้าสม่ำเสมอได้ 성령 충만한 사람의 특징은 하나님을 찬양하는 겁니다. ลักษณะคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็เป็นผู้ที่สรรเสริญพระเจ้า 오늘 우리가 함께 보실 말씀은 에베소 5장 14절서부터 16절서부터 18절까지를 함께 읽도록 하겠습니다. พระธรรมในค่ำคืนนี้นะคะเอเฟซัสบทที่บทที่5 5장 16절에서 ข้อที่16ถึง18นะคะ 18절까지 เราจะอ่านพร้อมกันนะคะเอเฟซัสนะครับพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ข้อที่16ถึง18พี่น้องทั้งหลายหาได้เร็วนั้นก็ตอบว่าอาเมนหาหรือยังครับ เราจะอ่านพร้อมกัน1 2 3จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้ายเพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าเมาเหล้าอางุ่นซึ่งจะทำให้เสียตนคนแต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ 아멘. 아멘. 때가 악하다 그랬어요. พี่น้องทั้งหลายยุคนี้เป็นยุคที่ชั่วร้าย 그렇기 때문에 더욱더 지혜로운 자가 되어야 합니다. เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องกลายเป็นคนที่มีปัญญามากกว่านั้น 가장 지혜로운 사람은 성령으로 충만한 사람입니다. ผู้ที่มีปัญญามากที่สุดนั้นก็ผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 우리가 삶을 살다 보면 마치 파도가 끊임없이 이는 것처럼 เมื่อเราดำเนินชีวิตนะคะก็มันพายุนั้นก็เคลื่อนไหวแล้วก็ซัดเข้ามาในชีวิตของเราต่อเนื่องกัน 우리의 삶 가운데 계속 어려움과 힘듦과 문제들이 찾아옵니다. แล้วก็เวลาดำเนินการชีวิตเรานั้นนะคะก็ปัญหาของเราอุปสรรคของเรานั้นก็เข้ามาในชีวิตท่ามกลางพวกเรา 그때 우리는 그런 생각을 하지요. ช่วงเวลานั้นเราก็มันนึกได้ว่า 이제 끝이구나. ชีวิตเราจบไปแล้ว 정말 길이 없구나. ไม่มีทางเลย 아무것도 기대할 수 없구나. ไม่มีคาดหวังอะไรเลย 이게 보통 사람의 생각일 수 있습니다. นี่คือความคิดของคนที่ธรรมดา 그러나 성령으로 충만한 사람은 แต่ว่านะครับผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น 앞에 닥친 현실 앞에서 세상과 똑같지 않습니다. ตอนหน้าความยากลำบากนั้นนะคะตอบสนองไม่เหมือนกับคนทางโลก 여러분 구름이 잔뜩 끼어 있으면 우리는 이렇게 말합니다. เวลานะคะท้องฟ้าก็เต็มล้นด้วยที่เมฆนั้นนะคะเราก็ค่อนข้างคิดแบบนั้น 해가 없다고. ไม่มีพระอาทิตย์อะไรเลย 해가 보이지 않는다고. มองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย 그러나 우리는 알아요. แต่ว่านะครับพวกเรารู้ 구름이 거치면 해는 반드시 다시 보입니다. เมื่อเมฆกลิ้งออกไปนั้นก็พระอาทิตย์ก็เข้ามา 현실에 구름이 끼어 있으면 우리는 길이 없다고 이야기를 합니다. ก็ในสถานการณ์ของเรานั้นนะคะรู้สึกว่ามันมีเมฆนั้นนะคะแต่ว่าก็เราก็ค่อนข้างคิดว่าไม่มีทาง 내 삶에 어려움이 닥치면 이제 끝이라고 이야기를 เมื่อ 합니다. เราพบความยากลำบากนั้นนะคะก็หมดหวังแล้วคิดอย่างนั้น 그러나 성령으로 이끌림 받는 사람은 다릅니다. ผู้ที่ถูกจูงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นแตกต่างกัน 저는 이렇게 이야기합니다. ผมอยากจะหนุนใจนะครับ 반드시 길은 있습니다. ว่ามีทางเด็ดขาด 반드시 길은 있습니다. มีทางเด็ดขาดที่ให้เราพ้นจากที่ความยากลำบาก 이 반드시 길은 있습니다를 함께 복창해 주십시오. เราจะพูดตามนะคะมีทางเด็ดขาดที่จะแก้ปัญหา 할렐루야. ฮาเลลูยาที่ไม่เคยได้สิ่งนั้นนะคะฮาเลลูยา 예수 믿는 사람은 성령과 함께하는 사람이에요. ผู้ที่เชื่อพระเยซูนั้นก็ผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령과 함께하는 사람은 내 생각으로 내 눈으로 보이는 것만을 따지지 않습니다. ก็ผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะไม่ต้องทำตามที่ด้วยสายตาของเราความคิดของเราแล้วก็ความตัดสินใจของเราเอง 눈에 보이지 않는다 할지라도 하나님께서 우리를 주장하심을 우리는 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าสายตาของเรามองไม่เห็นแต่ว่าพ
พระองค์เป็นผู้ที่ทรงนำชีวิตของเราแน่นอน 하나님께서 함께 하시면 좌우가 꽉 막힌 것 같아도 하늘이 열려 있습니다. ถ้าพระวิญญาณพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรานั้นนะคะถึงแม้ว่าซ้ายขวานั้นก็มีมันผนังมีอุปสรรคต่างๆแต่ว่ามองดูที่ท้องฟ้านั้นก็มีทางออก 성령에 붙들린 사람은 하늘을 볼 수 있는 사람입니다. ผู้ที่ถูกทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ผู้ที่สามารถที่จะท้องฟ้า 성령과 함께하는 사람 앞에 길이 없어요. 바다가 펼쳐 있습니다. ก็ผู้ที่ร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ถึงแม้ตอนหน้านั้นก็มีทะเลแต่ว่าก็ไม่มีทางอะไรเลย 더 이상 앞으로 나갈 수 없다고 탄식함으로 멈추는 자가 아닙니다. ก็มันก็ท้อใจว่าก้าวหน้าไปไม่ได้เพราะว่ามีทะเลอยู่ข้างหน้าเรา 성령으로 함께하는 사람은 하나님께서 길을 열어 주실 줄로 믿습니다. ผู้ที่ร่วมดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ได้คิดเช่นนั้นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำชีวิตของเขา 길을 열지 않으시면 바다 위를 걷게 하실 줄로 믿습니다. พระองค์ก็เปิดทางถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็พระองค์ให้เราเดินบนน้ำเลยเดินน้ำทะเล 성령과 함께하는 사람은 반드시 길이 있습니다. ผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีทางเด็ดขาด 할렐루야! ฮาเลลูยา 저는 아까도 이야기한 것처럼 30년 목회를 했습니다. ก็เมื่อช่วงบ่ายนี้นะครับผมได้แบ่งปันว่าผมรับใช้พระเจ้า30 ปีแล้ว 지나온 세월들을 돌아볼 때 길이 꽉 막혀 있었던 때가 있었습니다. แล้วก็มันมองดูย้อนกลับเมื่ออดีตนะคะก็บางช่วงเวลานั้นก็ไม่มีทางที่จะก้าวหน้าไปก็มี 이제는 길이 없다 끝이라고 생각한 시간들이 있었습니다. ช่วงเวลานะคะก็มีความคิดว่าหมดหวังแล้วไม่มีทางออกไป 하나님 이제 끝났네요. 이제 멈춰야 되겠네요. 생각할 때도 있었습니다. มีช่วงเวลาคิดว่าพระองค์เจ้าข้าหมดแล้วจบแล้วไม่มีทางออก 그런데 예수 믿는 제가, 예수 믿는 우리가 그 자리에서 멈춰서야 되겠습니까? แต่ว่านะคะผมเป็นผู้ที่เชื่อพระเยซูพวกเราเป็นผู้ที่เชื่อพระเยซูหยุดทางนั้นเหรอคะไม่ได้ 깜깜한 그 순간에 우리는 할 수 있는 것이 있어요. ช่วงเวลามีความมืดตึ๊ดๆนั้นก็เราก็มันมีสิ่งเดียวที่เราสามารถที่จะทำได้บางสิ่งบางอย่าง 길이 전혀 없다고 생각되어지는 그 순간에 할 수 있는 것이 있어요. ช่วงเวลาเราก็นึกได้ว่าไม่มีทางอะไรเลยแต่ว่าเราสามารถที่จะทำได้บางสิ่งบางอย่าง 여러분 무엇을 할 수 있죠? ท่านทั้งหลายทำอะไรได้นะครับ 너무 어려운가요? ยากที่จะตอบไหมคะ 하나님 앞에 서는 겁니다. เราก็ยืนต่อหน้าพระเจ้า 하나님 앞에 부르짖는 겁니다. เราก็วิงวอนต่อหน้าพระเจ้า 때가 아무리 악하다 할지라도 하나님 앞에 부르짖는 사람은 바로 성령과 함께하는 사람입니다. ถึงแม้ว่าเราเป็นคนบาปขนาดไหนแต่ว่าผู้ที่อ้อนวอนต่อพระเจ้านั้นก็ผู้นั้นแหละผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 저는 여러분들이 지금도 성령에 이끌려 이 자리에 있는 줄로 믿습니다. ผมมีความเชื่อว่าท่านทั้งหลายนั่งที่นี่เพราะว่าถูกทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอน 이 자리뿐만 아니라 여러분의 삶의 자리 아무리 어렵고 캄캄한 자리라 할지라도 그곳에도 성령님이 함께 하신 줄로 믿습니다. ผมมีความเชื่อว่าสถานที่นี่ไม่ใช่ทั้งนั้นสถานที่ทั้งหลายเผชิญความยากลำบากขนาดไหนแล้วแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำชีวิตทั้งหลายแน่นอน 성령이 함께하는 사람은 안 돼. 고개 숙이고 손 늘어뜨리고 그러면서 절망하는 사람이 아닙니다. ผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ที่เดินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะเมื่อเราจะปัญหายากลำบากนั้นนะคะโอ้บอกว่าเอาไม่ได้เลยไม่สามารถที่จะมันออกทางเลยไม่ใช่แบบนั้นนะคะ 도리어 눈을 들어 주님을 바라보며 주님 앞에 삶의 모든 부분을 맡기는 자가 성령과 함께하는 사람. แต่ว่าเงยหน้ามองดูพระเจ้าและฝากชีวิตตัวเองไว้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของตนเองผู้นั้นเป็นผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 힘들고 어렵고 깜깜할 때 저도
여러분과 같이 기도했습니다. 여러분처럼. ก็ผมนะคะก็ช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะแก้ปัญหานั้นผมก็ใช้เวลาที่อธิษฐานเหมือนท่านทั้งหลาย 하나님 살려주세요. พระองค์เจ้าค่ะขอช่วยด้วย 그렇게 크게 부르짖기도 했습니다. ก็บางช่วงนะครับร้องอธิษฐานด้วยเสียงตะโกนนะครับ 그러면서 동시에 하나님 앞에 하나님 제 마음을 아시고 제 상황을 아시지요. ก็บอกกับพระเจ้าว่าพระองค์ทรงทราบสภาพของผมและขอพระองค์ทรงทราบหัวใจของผม 하나님께서 아시니 하나님께서 답을 주실 줄로 믿습니다. ผมมีความเชื่อว่าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าจึงทรงคำตอบอธิษฐานของผมแน่นอน 그 절망스러운 상황 속에서요. 제가 가장 많이 기도하면서 불렀던 찬양이 있어요. ก็ช่วงเวลาหมดหวังนั้นนะคะแต่ว่าก็ผมก็สรรเสริญพระเจ้าเรื่องนี้มาก 그냥 이야기를 เด่นเลย 여호와 나의 목자 พระเยโฮวาห์เป็นผู้เลี้ย 내게 ง 부족없네 ข้าพเจ้าไม่ขัดสนสิ่งใดเลย 푸른 초장 위에 나의 몸 누이시네 ทรงน 선한 ให้ ำโนนลงหญ้าเขียวสด 오나의 เป็นผู้เบียง 모자요 เส้นดีเลิศของ 생수가 ข้า 넘치는 곳 나의 나름도 พระองค์ทรงนำสถาน 하시네 ที่น้ำแห่งชีวิตที่ล้นหลาย 참 힘들었어요. ช่วงเวลานั้นนะคะผมก็มันมีความรู้สึกยากลำบากมาก 현실은 너무나 깜깜했어요. สถานการณ์ก็มันก็ไม่มีความหวังเลย 그런데 하나님이 나의 하나님이시더라고요. แต่ว่านะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของผม 하나님이 나를 인도하시는 주인이시더라고요. พระเจ้าเป็นเจ้าในชีวิตของผม 주님, 나를 인도해 주신 것 감사합니다. พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณที่พระองค์ทรงนำชีวิตผม 선한 목자이신 주님께서 나를 가장 좋은 것으로 인도하실 줄로 믿습니다. ผมมีความเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดีก็ทรงนำชีวิตที่ดีแน่นอน 그런데요, 그 찬양을 하고 나면 그렇게 답답하고 그렇게 막혀 있는 것 같은데 마음의 평안을 하나님이 주셨습니다. ทุกครั้งนะคะก็ผมสรรเสริญพระเจ้าเรื่องนี้นั้นนะคะก็ถึงแม้ว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความยากลำบากอย่างมีแต่ว่าก็ผมมีความสุขซึ่งมาจากพระเจ้า 그때 하나님께서 그런 마음을 주는 거예요. พระองค์ทรงประทานหัวใจของผมแบบนั้น 규서가 이거 빨리 풀려고 생각하지 말, 바등바등 하지 말고 그냥 하루하루 오늘 잘 살면 되지 않니? พี่ซอไม่ต้องดิ้นรนที่จะแก้ปัญหาด้วยกำลังตนเอง แต่ว่าแต่ละวันดำเนินชีวิตที่ทำตามหนังพระทัยของพระเจ้าเรื่อย 그것이 깨달아질 때 저는 이렇게 기도를 했습니다. 하나님, 오늘 살 힘을 주세요. ๆก็ช่วงเวลาเราก็นึกถึงแล้วก็เข้าใจนั้นนะคะก็อธิษฐานว่าพระองค์เจ้าค่ะขอให้เรามีกำลังที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในวันนี้ 하나님 내게 주신 이 하루를 잘 살게 해주세요. พระองค์เจ้าก็พระองค์มอบวันใหม่นี้ให้กับผมถ้างั้นขอผมนั้นดำเนินชีวิตนี้ในวันนี้ด้วยเต็มที่ 하나님께서요, 상황은 지금 바뀌어지진 않았는데 제 마음속에 확신을 주시며 그날을 살게 해주셨습니다. ก็สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าพระองค์ทรงประทานความมั่นใจกับให้ผมเพื่อที่จะดำเนินชีวิตก้าวหน้าไปแต่ละวัน 성령 충만은 거창한 것이 아닙니다. การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่เรื่องกว้างแล้วก็เรื่องที่เทมากไม่ใช่อย่างนั้น 어떤 상황 속에서도
그날 그날을 찬양하며 사는 사람이 성령 충만한 사람입니다. ผู้ที่สรรเสริญพระเจ้าทุกวันเวลาแม้ว่าเจอสถานการณ์ยากลำบากขนาดไหน 매일매일을 기쁨으로 살아내는 사람입니다. ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความปิติยินดีนะครับ 주어진 하루하루를 잘 사는 겁니다. ก็ดำเนินชีวิตที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรานั้นก็ดำเนินชีวิตด้วยเต็มที่ 여러분 사도 바울은 이런 이야기를 했어요. อาจารย์เปาโลก็บอกนะคะ 캄캄한 밤하늘에 거센 풍랑이 몰아치는 그 유라굴로 광풍 속에서 이렇게 말합니다. พายุอยู่ท่ามกลางเรือบุรนะคะที่อยู่ท่ามกลางที่มันความมืดนั้นนะคะนั้นก็บอกว่า 여러분 안심하십시오. ก็ท่านทั้งหลายก็จงเงียบสงบ 지금 곧 죽을 것 같은 그런 어마어마한 파도 앞에서 그는 여러분 안심하십시오. ก็ถึงแม้ว่าอยู่ท่ามกลางที่พายุเข้ามานั่นนะคะก็เขาบอกกับคนอื่นว่าพี่น้องทั้งหลายไม่ต้องกลัวแล้วก็จงสงบใจ 그가 이렇게 말할 수 있는 것은 그가 혼자가 아니었기 때문입니다. ผู้นั้นนะครับพูดเช่นนี้เพราะว่าเขานั้นไม่ใช่อยู่โดดเดี่ยว 그분과 함께 하시는 성령께서 그를 붙잡아 주셨기 때문입니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ยึดมั่นชีวิตของเขา 그렇기 때문에 그는 그 거센 풍랑과 그 캄캄한 밤하늘에 이야기할 수 있었던 거예요. 여러분 안심하십시오. ก็ถึงแม้ว่านะคะก็ถึงแม้ว่าอยู่ท่ามกลางพายุแล้วก็ขึ้นซัดเข้ามาอยู่ท่ามกลางที่ตอนกลางคืนดึกๆนั้นนะคะเขาสามารถที่จะพูดกับคนอื่นได้ว่าท่านทั้งหลายจงเงียบสงบอย่ากลัว 우린 죽지 않습니다. 반드시 항구에 도달합니다. เราไม่ตายแล้วก็เราก็ไปถึงที่ริมทะเลแน่นอนนะคะ 하나님께서는 바울에게만 그 말씀을 하신 것이 아니에요. พระเจ้าไม่ใช่ทรงตรัสกับอาจารย์เปาโลเท่านั้น 성령과 함께한 우리 모두에게도 항상 어떤 상황 속에서는 그렇게 우리에게 말씀하여 주십니다. พระเจ้าทรงตรัสกับเราเช่นกันว่าแม้ว่าเราเจอสถานการณ์เช่นไหนเราต้องไม่ต้องกลัวจงเงียบสงบ 너희들 여기서 끝나지 않아. ทั้งชีวิตของเราก็ไม่จบแค่นี้ 반드시 길은 있어. มีทางเด็ดขาดแน่นอน 그 말씀을 믿고 하루하루를 살아낼 때 승리는 반드시 우리의 것인 줄로 믿으시기 바랍니다. ท่านทั้งหลายเชื่อว่าเมื่อเรายึดมั่นพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็แต่ละวันดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนั้นก็มีความชัยชนะนั้นเป็นของเรา 여러분 저는 대한민국에서 왔습니다. ผมมาจากประเทศเกาหลีนะครับ 대한민국이 지금 참 어렵다고들 이야기합니다. ก็หลายคนพูดว่าก็ประเทศเกาหลีก็มันสภาพที่แย่ลงมาก 사업을 시작하는 사람이 많이 힘들어하다가 멈추는 경우들이 บาง 많아요. คนนะก็เปิดธุรกิจแล้วก็มันหยุดกันทำธุรกิจเลย 안 돼, 틀렸어. 이제는 어려워. ก็ไม่เป็นไปไม่ได้ก็ไม่มีทางเลย 그런 소리들이 참 여기저기 많이 들립니다. หลายคนก็ค่อนข้างพูดแบบนั้น 혹시 여러분들은 어떤 말들을 매일매일 뱉고 사는지 말하고 사는지 모르겠어요. ท่านตั้งใจแต่ละวันดำเนินชีวิตพูดเรื่องอะไรมากมายนะครับ 아, 오늘도 힘들겠다. วันนี้ก็ไม่ยากแน่นอน 일은 안 될 거야. งานนี้ก็เป็นไปไม่ได้ 나는 항상 이렇게 어렵기만 해. ก็ฉันก็เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากสม่ำเสมอ 혹시 그런 말들을 하는지 모르겠어요. ก็ไม่รู้ว่าพูดแบบนี้บ่อยๆทุกวันหรือเปล่าครับ 아무리 주변을 봐도 그냥 답답하기만 하고 길이 보이지 않는다 생각할 수도 있을 겁니다. บางที่นะคะก็เรามองซ้ายมองขวาแล้วก็มองอยู่ข้างๆเรานั้นก็ดูเหมือนว่าไม่มีทางอะไรเลย 왜 나만 이렇게 어렵지? 왜 이렇게 길이 보이지 않지? ทำไมก็ชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้นเราไม่มีทางอะไรเลย 여러분 그런데요. 나 혼자 있는 것이 아니에요. แต่ว่านะคะท่านทั้งหลายไม่ใช่ตัวเองอยู่โดดเดี่ยวนะครับ 주님이 우리와 함께 하십니다. 할렐루야. พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราฮาเลลูยา 그래서 우리는 소망이 있는 사람입니다. เพราะฉะนั้นนะครับพวกเราเป็นผู้ที่มีความหวัง
그렇기 때문에 우리는 살아가면서 안 돼, 인상 쓰면서 힘들어 죽겠어, 그렇게 말하면 안 되는 겁니다. เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราดำเนินชีวิตต่อไปนะคะไม่ต้องพูดว่าเป็นไปไม่ได้เราเหนื่อยมากโอ้ไม่ไหวไม่ต้องพูดแบบนั้นนะคะ 저는 여러분들이 이것저것 먼 데서 정말 주님을 사모함 가운데 이 자리에 왔다고 들었습니다. ผมได้ยินว่าท่านทั้งหลายอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าแต่วางทุกอย่างแล้วก็มาร่วมตัวกันอธิษฐาน 우리 한국 교회도 지금은 매우 어려워요. รู้ไหมคะก็สถานการณ์คริสตจักรเกาหลีก็มันก็เผชิญยากกับความยากลำบากเช่นเดียวกัน 부흥의 시대가 끝났다고들 ห 이야기합니다. ลายคนบอกว่ายุคที่ฟื้นฟูในคริสตจักรเกาหลีนั้นก็อาจจะหมดมั้งคิดพูดอย่างนั้น 이제는 젊은이들이 점점 빠져나간다고 이야기. หนุ่มๆสาวๆก็ออกจากคริสตจักร 교회에 그 어린 아이들이 모이는 주일 학교가 없는 교회들이 점점 많아진다 합니다. บางที่นะคะโรงเรียนเด็กเราวีที่ในคริสตจักรนั้นก็บางที่นั้นก็ปิดแล้วก็ไม่มีเกิดขึ้น 그래서 부흥의 시대가 끝났고 교회는 어렵다고 이야기를 해요. หลายคนค่อนข้างพูดว่านะคะยุคที่ฟื้นฟูในคริสตจักรเกาหลีนั้นก็อาจจะจบไปแล้ว 그런데요, 저는 그렇게 생각하지 않습니다. แต่ว่านะคะผมไม่ได้คิดเช่นนั้น 하나님은 지금도 살아계십니다. พระเจ้าเป็นผู้ผจญอยู่ในเวลานี้ 하나님께서는 성령에 붙들린 사람들을 지금도 세워주십니다. พระเจ้าทรงแต่งตั้งผู้ที่ดำเนินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그렇게 성령에 붙들린 사람 한 사람만 있으면 또다시 부흥은 임할 줄로 믿습니다. ก็มีการฟื้นฟูเกิดขึ้นเพราะว่าพระองค์ใช้ผู้ที่มันทุกมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเต็มที่ 태국도 마찬가지. ประเทศไทยเช่นเดียวกัน 말씀 들어보니까 이 태국은 한 1%의 크리스찬이 있다 해요. ก็ได้ยินว่าก็สถิติจำนวนคริสเตียนไทยนั้นก็แค่ 1% อยู่ในประเทศไทย 벌써 오래전부터 복음이 들어왔지만 여전히 약한 그런 교회의 모습을 스스로가 인정하고 있죠. เรานานมาแล้วที่เขาประเสริฐได้ถึงที่ประเทศไทย แต่ว่าเราก็ยอมรับว่าก็พลังแห่งมันคริสเตียนที่ยังน้อย 여태까지 그래왔으니 내가 뭘 한다 해도 특별히 될까? 이런 생각을 혹 할 수도 있어요. แต่บางคนก็คิดว่าโอ้ประวัติของเราแบบนั้น ก็เลยถึงแม้ว่าตัวเองก็รับใช้ขนาดไหนก็มีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง 그런데 하나님께서는요, 우리에게 기대하고 계시는 줄로 믿으시기 바랍니다. แต่ว่านะครับท่านทั้งหลายต้องเชื่อว่าพระเจ้าคาดหวังกับพวกเราอยู่ที่นี่ 우리 한 사람이 오직 살아계신 하나님을 의지하면서 나아가기만 하면 ถ้าคนใดคนหนึ่งนะคะไว้วางใจพระเจ้าผู้เป็นผู้ผจญอยู่แล้วก็ก้าวหน้าไปด้วยความเชื่อนั้น 나는 약하지만 능력의 예수 그리스도 성령님이 함께 하시만 하면 ถึงแม้ว่าเราเป็นผู้อ่อนแอแต่ว่าพลังฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเรานั้น 나로부터 우리 동네에 새로운 부흥이 임하리라. 할렐루야. ก็จงมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นเริ่มต้นจากตัวเองและหมู่บ้านของเราแน่นอนอาเมนฮาเลลูยา 여러분 이 확신을 갖고 여러분의 현장에 있기를 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรต่อท่านทั้งหลายรับใช้สถานที่กำลังรับใช้ด้วยความมั่นใจว่าพระองค์จะทำงาน 하나님께서 한 사람이 성령에 붙잡혀 복음을 전하기만 하면 사람을 바꾸더라고요. ก็พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับคนหนึ่งคนใดนั้นนะคะพระองค์ใช้คนนั้นแล้วก็เปลี่ยนสังคมเปลี่ยนชีวิตใหม่ 제가 최근에 우리나라의 그 해병대 교회를 다녀왔습니다. ก็ล่าสุดนะคะผมได้เยี่ยมเยียนนะคะก็ทหารเรียกว่าอะไรทหารทะเลทหารอะไรอย่างเงี้ยทหารเรือ ทหารเรือนะคะทะเลใหญ่กว่า 보통 이제 군대에서 요즘은 젊은이들이 막 모이지가 않는데요. ความจริงนะคะเมเตก็มันทหารนะคะก็มันหนุ่มๆนะคะก็ไม่รวมตัวที่คริสตจักรทหาร 그 교회도 예외가 아니었던 거예요. ก็คริสตจักรที่ท่าเรือนั้นก็ไม่ยกเว้น 그래서 작년에 보니까 한 30명도 모이기가 힘들었답니다. แต่เมื่อปีไกลนั้นนะก็เฉลี่ยว่ามาร่วมตัวกัน30 คนก็ยาก
제가 3주 전에 갔는데 120명이 모였다는 거예요. แต่ว่านะคะเมื่อ3 อาทิตย์ก่อนผมได้เยี่ยมที่นั่นนะคะร่วมตัวประมาณ120 คน 너무나 놀랐어요. ตกใจมากนะครับ 도대체 이게 어떤 일이 일어나는 걸까? ประหลาดใจที่มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น 단순히 초코파이를 줘서가 아니래요. ก็มาช็อกโกแลตที่ขนมอร่อยให้กับเขาก็เลยมาร่วมตัวไม่ใช่ 이야기를 들어보니까 거기에 온 초임 목사님이 너무너무 열정적인 거예요. ได้ยินว่านะคะก็ศาสนาจารย์ที่เริ่มรับใช้กับหนุ่มๆที่ซึ่งเป็นทหารเรือนั้นนะคะเต็มล้นด้วยความกระตือรือร้น 병사들 한 사람 한 사람을 찾아다닐 뿐만 아니라 장교들을 또 찾아가서 복음을 전했다 해요. แล้วก็เยี่ยมมันทหารแต่ละคนนะคะแล้วก็แบ่งปันให้กับแม้ว่าที่ทหารที่ตำแหน่งสูงอะไรก็ตามแบ่งปันเรื่อย 하나님께서 살아계심을 믿고 하나님이 부흥 주심을 믿고 그렇게 사역할 때 하나님은 역사하여 주셨습니다. ๆก็ผู้ที่เชื่อว่าพระองค์จะทำงานแล้วก็ผู้ที่เชื่อว่าพระองค์จะฉายนั้นนะคะพระองค์ฉายคนนั้นแล้วก็ทำงานพันธกิจของพระเจ้า 뭐 여태까지 30명밖에 안 모였는데 뭐 뻔하지. เอาล่ะบางคนคิดว่าจนกว่านี้แล้วก็แค่รวมตัวแค่30 คนนั้นก็เป็นไปไม่ได้แน่ 내가 열심히 해봤자 특별히 뭐 달라질 게 있겠어? ๆไม่ว่าตัวเองก็มันพยายามรับใช้พระเจ้านั้นก็เปลี่ยนยังไงบ้าง 그렇게 생각하면 안 돼요. ถ้าคิดอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้จริง 여러분, 우리 하나님은 살아계셔서 우리와 함께 하십니다. ๆพระเจ้าเป็นผู้ผจญอยู่ทรงสถิตอยู่กับเรา 오늘 우리 주변에는 예수를 만나야 될 사람이 너무나도 많습니다. อยู่รอบๆเรานั่นนะคะผู้ที่ต้องพบกับพระเยซูมีจำนวนหลาย 하나님의 소원은 모든 사람이 구원받는 것이 하나님의 ค 소원입니다. วามหวังของพระเจ้านั้นนะคะชนชาติทั้งหลายทุกคนได้รับความรอดจากความตาย 성령과 함께하는 사람은 이 하나님의 마음을 가지고 삽니다. ผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะดำเนินด้วยหัวใจของพระบิดา 세상 사람들은 안 된다고 하고 틀렸다고 하지만 하나님의 마음을 가지고 한 사람들은 사람이 살아나야 된다고 믿고 나아가는 겁니다. ก็คนในโลกนี้บอกว่าทำเป็นไปไม่ได้ไม่สำเร็จแน่นอนแต่ผู้ที่ถูกทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะมีความหวังและมีความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงทำงานแน่นอน 하나님이 살아계시기에 믿고 나아가는 사람에게 반드시 하나님께서 길을 주시고 열매 주십니다. พระเจ้าทรงประทานทางที่จะรอดแล้วก็พระเจ้าจะทรงประทานพรแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับผู้ที่ไว้วางใจพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอน 할렐루야! ฮาเลลูยา 여러분, 보니까 이게 나라와 상관이 없더라고요. 하나님이 함께 하심을 믿는 사람에게는 어떤 나라든지 하나님께서 부흥을 주셔요. สิ่งเหล่านี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไหน แต่ว่าผู้ที่มีความเชื่อว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับคนนั้นนะคะผู้ที่ไว้วางใจพระเจ้านั้นพระองค์ทรงฉาย 제가 지난달에 베트남 하노이에 선교를 다녀왔어요. เมื่อ1 เดือนก่อนนะครับผมได้ไปที่เมืองฮานอยที่ประเทศเวียดนาม 거기서 한 교회를 방문을 했거든요. แล้วก็เยี่ยมเยียนคริสตจักรแห่งหนึ่งนะครับ 근데 거기서 이제 목사님을 만난 거예요. แล้วก็พบกับพี่อาจารย์ 그 목사님에게서 간증을 들었어요. แล้วก็ได้ยินเป็นพยานจากศาสนาจารย์ที่นั่น 이 교회는 한 7년 됐는데 베트남이 그렇게 많이 부흥이 안 되는 나라인데요. ความจริงนะครับคริสตจักรนี้ก็บุกเบิกได้ประมาณ7 ปีแต่ว่าพี่น้องทั้งหลายก็สภาพที่คริสตจักรที่เวียดนามก็ไม่ค่อยฟื้นฟูมากมาย 크지 않는 교회에 꽉 성도들이 아이들과 함께 100여 명 정도 모인다 그러더라고요. แต่ว่าคริสตจักรแรกๆเต็มว่านะคะก็มันคริสตจักรนั้นก็เต็มล้นด้วยกับเด็กและหนุ่มๆสาวๆและก็ผู้ใหญ่ประมาณ100 กว่าคน 베트남에서는 이게 기적 같은 일이라고 이야기하더라고요. สำหรับประเทศเวียดนามเป็นเรื่องนี้ก็ขึ้นนั้นเป็นเรื่องอัศจรรย์ 그런데 거기에 목사님이 있었습니다. แต่ว่าอยู่ท่ามกลางที่การฟื้นฟูนั้นก็มีศาสนาจารย์คนหนึ่ง 이분은 16살 때 감옥에 있었대요. แต่ว่าผู้นั้นนะคะก็อายุถึงประมาณ16 ปีติดคุกแล้ว 16살 때 마약 중독으로 인해서 감옥에 갇힌 사람. เขาเป็นผู้ที่เคยติดยาเสพติดแล้วก็ติดคุกแล้ว 그의 인생은 소망이 없었어요. ชีวิตของเขาก็ไม่มีความหวังเลย
그의 중독 현상은 사람 같지가 않았다 그래요. ก็มันอาการที่เขาเมานั้นมันก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่เป็นคน 더 이상 이 사람은 뭐 제대로 살 수 있는 사람이 못 되는 거예요. ก็มันผู้นี้เนี่ยก็มันดำเนินชีวิตเป็นปกติไม่ได้ 근데 그분이 그곳에서 9년 있는 동안에 예수를 만난 거예요. แต่ว่าอยู่ในคุกนั้นนะคะก็มันใช้เวลา9 ปี แต่ว่าช่วงเวลานั้นพบกับพระเยซู 예수 만나고 나서 달라진 거예요. หลังจากพบพระเยซูแล้วก็เปลี่ยนชีวิตใหม่ 성령이 함께 할 때 그의 마음부터 새로워졌다 그래요. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเขาแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นจากหัวใจของเขาเปลี่ยนแปลง 삶의 소망이 생겼어요. เขามีความหวังในการดำเนินชีวิตด้วย 마약에서 자유하게 되었어요. เขามีเสรีภาพในการติดยาเสพติด 그리고 예수 믿는 한 여인을 만나서 결혼을 하게 됐어요. แล้วก็หลังจากนั้นก็แต่งงานกับผู้ที่เชื่อพระเยซู 그리고 애들을 둘을 낳은 거예요. แล้วก็มีลูก2 คนแล้ว 제 눈에서 이렇게 보여지는데 이분 부인하고 아이들이 너무너무 좋아 보이는 거예요. แล้วก็นะคะในสายตาของผมเห็นครอบครัวนี้นะคะภรรยาและลูกนั้นก็ดูเหมือนดูดีมากเลยนะคะ 그러면서 이분이 신학을 하고 목사가 된 거예요. หลังจากนั้นนะคะเขาเข้าเรียนสถาบันแล้วก็กลายเป็นศาสนาจารย์ได้ 한 사람이 변화되어지고 한 사람이 성령과 함께 할 때 그 동네가 예수 믿는 동네가 되었습니다. 할렐루야! หนึ่งคนเปลี่ยนชีวิตใหม่นั้นนะคะก็ครอบครัวของเขาเปลี่ยนแล้วก็หมู่บ้านของเราก็เป็นหมู่บ้านที่เชื่อพระเยซู 대한민국도 베트남도 태국도 똑같습니다. ในประเทศเกาหลีและประเทศไทยและเวียดนามเหมือนกันเลยนะครับ 예수와 함께하는 사람, 성령과 함께하는 사람, 하나님께서 그를 들어 써 주실 줄로 믿습니다. ผู้ที่มันดำเนินชีวิตกับพระเยซูผู้ที่ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะครับพระองค์ทรงใช้ผู้นั้นแหละ 저는 여러분들이 그렇게 하나님께 붙들려 쓰임 받기를 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรต่อท่านทั้งหลายที่ถูกจูงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และใช้ชีวิตเป็นทพพร 옆에 분하고 이렇게 한번 축복했어요. เราจะทักทายกับคนที่ 하나님이 ทางขวา 당신을 ทางซ้าย 기대하십니다. 시작. พระองค์คาดหวังว่าพระองค์จะใช้ชีวิตของท่าน 저는 하나님이 당신을 기대합니다. 한 문장을 서로 이야기하라 했더니 상당히 기네요. ก็ประโยคเดียวที่มันมอบให้กับท่านแต่ว่าก็ยาวกว่าประโยคยาวมากเลยนะคะยาวมากยาวด้วย 너무 잘하셨어요. ก็ท่านทั้งหลายก็ทำดีแล้วนะครับ 여러분 하나님께서 살아계신 건 믿으시죠? ท่านทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราอาเมนไหมครับแล้วพระองค์เป็นผู้พัชนอยู่ 하나님이 여러분을 너무 사랑하시는 건 믿으시죠? ท่านทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์ทรงรักมากมายกับท่านใช่ไหมครับ 여러분을 너무나 사랑하시기 때문에 하나님은 여러분과 함께하고 계셔요. ก็เพราะพระเจ้าทรงรักมากดังนี้ก็เลยพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย 성령으로 여러분과 함께하시는 줄로 믿습니다. โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายแน่นอน 성령과 함께하는 우리는 아무리 깜깜해도 길이 있다고 고백할 수 있습니다. เราสารภาพว่าพวกเราดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงแม้ว่าเราเจอถนนที่มืดตึบๆนะคะเรามีทางที่ก้าวหน้าไป 하나님께서 우리 속에 말씀을 주시거든요. เพราะว่าอยู่ในใจของเราพระองค์ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าให้กับเรา 하나님께서 우리에게 이미 말씀을 주셨거든요. พระเจ้าทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าให้กับเราแล้ว 아까 사도 바울이 그 풍랑 속에 그 칠흑 같은 어둠 속에 안심하라 하셨잖아요. ก็เมื่อกี้นี้นะคะเบ่งปันว่าก็อาจารย์เปาโลนะคะอยู่ท่ามกลางพายุแล้วก็อยู่ท่ามกลางที่มันมืดนะคะ
ก็บอกว่าจงเงียบสงบแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลย 이유는 다른 것도 아니에요. ทำไมพูดเช่นนั้น 자기가 뭐 용기가 있어서 그렇게 하는 게 아닙니다. ก็มีใจกล้าก็เลยพูดแบบนี้ไม่ใช่ 어젯밤에 하나님께서 자기에게 말씀해 주셨다는 거예요. เมื่อค่ำคืนนั้นก็พระเจ้าทรงตรัสกับเขา 나는 그 하나님께서 말씀하신 그대로 될 것을 믿습니다. 믿었다는 거예요. เขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงตรัสเขาอย่างไร พระเจ้าจะสำเร็จและสำเร็จแน่นอน 하나님께서 살아계시고 하나님께서 말씀하시면 반드시 이루어집니다. 할렐루야. ก็พระเจ้าทรงพระชนอยู่แล้วก็พระเจ้าทรงตรัสอย่างไร พระเจ้าจะสำเร็จแน่นอนฮาเลลูยา 환경은 지금 끝인 것 같지만 하나님이 말씀하시면 살아계신 하나님이 말씀하시면 끝이 아닙니다. ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเรานั้นก็ไม่มีทางแต่ว่าเมื่อพระเจ้าทรงตรัสนั้นนะคะก็สถานการณ์ของเราไม่จบแล้วก็มีทางแน่นอน 성령으로 충만한 사람은 하나님이 살아계심을 늘 확인하며 사는 사람입니다. ผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นผู้ที่ดำรงชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราและมีความมั่นใจแน่นอน 어떻게 확인하실까요? เราก็ตรวจดูว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราอย่างไรนะครับ 그렇죠. 하나님께서 나에게 말씀하신 것을 통해서 하나님은 살아계심을 확신하는 겁니다. เรามีความมั่นใจว่าพระองค์ผู้เป็นผู้ทรงสถิตอยู่ แล้วก็ผู้ทรงพระชนอยู่เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสในใจของเรา 여러분 신앙생활이 보니까 결국 하나님의 말씀과 함께하는 사람이라는 것을 알 수가 있어요. การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนั้นนะคะการดำเนินชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงตรัสให้กับเรา 단순한 지식이 아닙니다. ไม่ใช่ก็ความรู้ง่าย 하나님의 살아계신 말씀입니다. ๆพระวจนะของพระเจ้าผู้พระชนอยู่ 하나님이 살아계시고 하나님이 하신 말씀은 반드시 이루어집니다. 할렐루야. พระเจ้าทรงพระชนอยู่แล้วก็พระเจ้าทรงตรัสอย่างไรพระองค์เป็นผู้สำเร็จแน่นอนฮาเลลูยา 빛이 있으라 하면 빛이 있습니다. จงมีความสว่างนั้นก็ความสว่างจะเชื่อฟัง 어둠이 물러가라 하면 어둠이 물러갑니다. จงกลิ้งความมืดกลิ้งออกไปนั้นก็ความมืดจะเชื่อฟัง 죽은 자를 살아나라 하면 살아납니다. จงมีชีวิตให้กับคนไทยนั้นก็คนไทยจะกลายเป็นผู้ที่มีชีวิต 아무리 풍랑이 일어도 안심하라면 그 속에 반드시 살아납니다. ถึงแม้ว่าพายุอันยิ่งใหญ่ก็ขึ้นเข้ามานั้นนะคะบอกพระเจ้าทรงตรัสว่าจงเงียบสงบนั้นก็ที่นั่นก็แม้แต่พายุนั้นเชื่อฟัง 성령 충만한 삶은 하나님의 살아계심을 믿고 사는 사람. ชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ชีวิตที่เชื่อว่าก็พระองค์เป็นผู้พระชนอยู่ 사람은 자기를 의지하고 자기 생각을 고집하며 사는 사람이 많습니다. มนุษย์เหล่านั้นนะคะก็ค่อนข้างไว้วางใจกำลังของตัวเอง แล้วก็ความดื้อดึงต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าก็มีเยอะนะครับ 그러나 하나님을 믿는 사람은 다릅니다. แต่ว่าผู้ที่พระเจ้านั้นก็ไม่เหมือนเช่นนั้น 내 생각을 내려놓고 하나님의 뜻을 붙잡는 사람이 하나님의 사람입니다. ผู้ที่วางความคิดของตัวเอง แต่ว่ายึดมั่นความคิดหรือพระทัยของพระเจ้า ก็มันไว้กับหัวใจของเรา 내 인생의 주인이 내가 아니요 하나님이 내 인생의 주인입니다. 이것이 하나님의 사람입니다. เรายอมรับว่าเจ้าในชีวิตของตัวเองนั้นไม่ใช่ตัวเอง แต่เจ้าในชีวิตของตัวเองเป็นพระเจ้า 할렐루야. ฮาเลลูยา 우리 한번 이런 고백이 있었으면 좋겠어요. เราก็ต้องมีสารภาพเรื่องนี้ 내 인생의 주인은 하나님이십니다. เจ้าในชีวิตของเรานั้นเป็นพระเจ้า 내 인생은 하나님의 뜻으로 삽니다. ชีวิตของเรานั้นดำเนินชีวิตด้วยตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 여러분 성령으로 살아가는 사람은 이것을 놓치지 않는 사람. ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ไม่ต้องพลาดจากเรื่องนี้นะคะ 어제 내게 말씀하신 그대로 살아계신 하나님이 말씀하신 그대로 나는 삽니다. 나는 되어집니다. ก็เรามีความมั่นใจและเชื่อว่าเมื่อวันนี้ก็พระองค์ทรงตรัสกับเราอย่างไรก็พระองค์จะสำเร็จแน่นอนแล้วก็เราจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของ
ของพระเจ้า 여러분, 우리 하나님께서 살아계시거든요. พี่น้องทั้งหลายพระเจ้าเป็นผู้ผจญอยู่ 우리 한 사람 한 사람에게 하나님께서는 말씀하여 주시거든요. พระเจ้าทรงตรัสแต่ละคน 이것을 놓치고 살면 안 됩니다. ไม่ต้องพลาดจากเรื่องนี้ 이 말씀을 내 말씀으로 붙잡고 내 주인 되신 하나님이 나를 가장 아름답게 이끄심을 믿고 가야 합니다. เราต้องดำเนินชีวิตด้วยยึดมั่นพระวจนะของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ผจญอยู่ทรงสถิตอยู่กับเรา 여러분, 그렇게 믿고 가는 사람에게 하나님이 어떻게 대하실 것 같습니까? ก็ผู้ที่เชื่อและไว้วางใจพระเจ้าและก็ก้าวหน้าไปนั้นก็พระองค์จะตอบสนองกับผู้นั้นอย่างไร 저는 로마서 8장을 자주 묵상을 합니다. เราก็ภาวนาพระวจนะของพระเจ้าพระธรรมโรมบทที่8นะครับ 하나님께서 저와 여러분에게 어떤 분이신 줄 아십니까? พระเจ้าเป็นผู้ใดสำหรับชีวิตสำหรับชีวิตของท่านทั้งหลายและผมอย่างไรนะครับ 로마서 8장 31절 이후에 보면 이렇게 나와 있어요. ก็พระธรรมโรมบทที่8ข้อที่31นะครับ 하나님이 우리를 위해 주신다는 거예요. พระเจ้าทรงเล้าลมใจเรา 하나님께서는 당신 아들까지 주셨기에 우리에게 모든 것을 다 주실 수 있다는 거예요. พระองค์สามารถที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราได้ เพราะว่าพระองค์มอบบุตรคนเดียวบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้กับเราแล้ว 우리에게 아무리 어려운 일들이 있다 할지라도 하나님 우리를 사랑하시기 때문에 우리는 반드시 넉넉하게 이기신다 하였어요. พระองค์ทรงสัญญาว่าถึงแม้ว่าเราเจอความยากลำบากขนาดไหนแต่ว่าโดยความรักของพระเจ้าทำให้เรามีพลังที่จะเอาชนะแน่นอน 하나님께서 우리를 너무너무 사랑하시는데 그 사랑을 누구도 끊을 수 없다고 말씀하셨어요. พระเจ้าทรงรักมากมายขนาดนี้นะคะก็ไม่มีผู้ใดที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ 그렇기 때문에 우리는 저와 여러분은 반드시 하나님의 사랑 안에서 승리하는 자가 될 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าท่านทั้งหลายและผมเองนั้นก็กลายเป็นผู้ที่มีความชัยชนะอยู่ในความรักของพระเจ้าแน่นอนนะครับ 사도 바울은 이런 놀라운 믿음이 있었거든요. อาจารย์โมมีความเชื่อที่อัศจรรย์แบบนั้นนะครับ 그래서 그는 삶의 자리에서 그 캄캄한 밤에 그렇게 죽음을 몰고 가는 그 풍랑 가운데서도 하나님이 말씀하신 대로 안심하라고 외칠 수가 있었던 것입니다. เหตุผลเหล่านั้นนะคะก็ทำให้อาจารย์โมโลอยู่ท่ามกลางความยากลำบากพายุก็ขึ้นทำให้เกือบจะตายนั้นแต่ว่านะคะอยู่สถานการณ์แบบนี้ก็เขาสามารถที่จะพูดว่าอย่ากลัวเลยจงเงียบสงบได้ 여러분, 성경에서 하나님께서 바울을 보여주실 때는 뜻이 있습니다. เมื่อพระธรรมของพระเจ้านะคะก็พระองค์ยกตัวเองที่อาจารย์เปาโลนั้นก็มีความหมาย 사랑하는 내 아들 딸들아 너도 바울처럼 살아라. ก็ลูกที่รักของเราก็จงดำเนินชีวิตอย่างที่อาจารย์บาโอยก็ดำเนินชีวิตแบบนั้น 내가 너를 기대해. เราคาดหวังกับเธอ 여러분, 우리 똑같이 하나님께서 우리를 위해 주셔요. พระเจ้าทรงรักเราและมันใส่ใจกับเรา 저는 처음에 시작할 때 반드시 길은 있습니다. 그것을 고백했어요. ก็ลมแรกที่บรรยายนั้นนะคะมีทางเด็ดขาดแน่นอนเราก็สารภาพแบบนั้น 그것은 하나님이 우리를 위해 주시기 때문에 하나님이 우리를 위해서 싸워 주시기 때문에 길이 있다 말씀하는 겁니다. เหตุผลเหล่านี้เหตุผลที่เราก็พูดเป็นเช่นนี้แล้วนะคะเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราแล้วก็พระองค์ทรงเปิดทางเราแน่นอนก็เลยแบบนั้นนะคะ 우리는 한결같이 예수 그리스도의 생명값으로 살아난 사람들이에요. เรานั่นนะคะก็มีชีวิตใหม่โดยที่พระองค์ทรงชดใช้ชีวิตแทนเรา 아들까지 아끼지 않으신 하나님께서 어찌 모든 것을 우리에게 주시지 않겠습니까? พระเจ้าไม่ค่อยเสียดายที่มอบบุตรองค์เดียวของพระเจ้าให้กับเรานั้นอย่างไรก็พระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ดีให้กับเราแน่นอนนะครับ 모든 것을 주실 수 있는 하나님이 살아계십니다.
ผู้ที่มอบสามารถที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ผู้นั้นแหละผู้ที่ผจญอยู่ 그 하나님이 너무너무 우리를 사랑하십니다. พระเจ้านั้นก็ทรงรักเรามากไหมนะครับ 그 사랑을 끊을 것은 세상에 아무것도 없습니다. ก็สิ่งที่ขาดความทำให้เราขาดความรักจากพระเจ้านั้นไม่มีสิ่งใดเลยอยู่ในโลกนี้ 그러기에 우리는 이렇게 고백해야 나는 넉넉한 승리자가 됩니다. เพ 시작. ราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องสารภาพว่าฉันเป็นผู้ที่เอาชนะแน่นอนพูดตามนะคะฉันเป็นผู้ที่เอาชนะได้แน่นอน 할렐루야. ฮาเลลูยา 하나님께서요 여러분들을 이만큼 사랑하시는 거예요. พระเจ้าทรงรักดังนี้แน่นอนนะครับ 오늘 안 된다 어렵다 하는 이 시대에 하나님은 여러분을 하나님의 사람으로 불러주셨어요. พระเจ้าทรงเรียกท่านทั้งหลายซึ่งเป็นคนของพระเจ้าทั้งที่หลายคนพูดว่ายุคนี้เป็นยุคที่เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ยุคที่มันยากลำบากแต่พระองค์ทรงเรียกเรา 여러분 스스로를 작다 여기지 마십시오. ท่านทั้งหลายไม่ต้องคิดตัวเองว่าเราเป็นคนเล็กๆน้อย 나는 약하다고 생각하지 마십시오. ๆไม่ต้องคิดว่าเราเป็นเอาแนมากเกินไป 강하신 하나님, 크신 하나님이 저와 여러분과 함께하여 주십니다. พระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าเป็นผู้เข้มแข็งทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายและผมแน่นอน 그 하나님이 함께하시기에 우리는 천을 이루고 강국을 이룰 수 있습니다. พระเจ้าผู้นั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทรงสถิตอยู่กับเรานั้น เรากลายเป็น 1,000 คน เรากลายเป็นชนชาติอันยิ่งใหญ่ได้แน่นอนนะครับ 여러분 하나님이 매일매일 그렇게 천을 이루고 강국을 이룰 수 있도록 우리를 세워주시고 우리를 이끌어 주십니다. พระเจ้าทรงสร้างและพระเจ้าทรงนำชีวิตของเรา เพื่อจะเรากลายเป็น 1,000 คน เรากลายเป็นชนชาติใหญ่แน่นอนนะครับ 때가 악하지만 우리를 가장 지혜로운 자로 하나님께서 살아가길 원하십니다. ถึงแม้ว่านะคะยุคของเราเป็นยุคที่ชั่วร้ายแต่ว่าพระเจ้าคาดหวังกับเราว่าขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์และทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า 그 매일의 삶은 하나님의 말씀에 붙들리는 삶입니다. ทุกวันนะคะชีวิตของเรานั้นก็ถูกจงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ 저는 예수를 만나고 46년을 살아왔습니다. หลังจากผมเชื่อพระเยซูแล้วก็ดำเนินชีวิตประมาณ 46 ปีนะคะ 똑같이 어려움을 만나고 똑같이 힘든 상황 가운데 있었습니다. ก็มันก็เราก็สถานการณ์ก็เช่นเดียวกับท่านทั้งหลาย แล้วก็มันเจอความยากลำบากแน่นอน 그런데 이렇게 가만히 제 삶을 돌아보면 분명히 보이는 게 있었습니다. แต่ว่าย้อนกับชีวิตของหนูนั้นนะคะก็มีบางสิ่งบางอย่างเห็นภาพได้ 그 어려움과 문제를 뚫고 나갔었던 것은 사람이 도와줘서가 아닙니다. เราทะลวงที่ปัญหาของเราได้นั้น ก็ไม่ใช่ช่วยเหลือจากมนุษย์ 내가 오늘 기도할 때 내일 다 응답이 돼서가 아닙니다. ก็เมื่อเราอธิษฐานแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ได้รับคำตอบได้ไม่ใช่ 하나님께서 주신 말씀이 있었기 때문입니다. เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในใจผม 매일매일 하나님께서 들려주신 음성이 있었기 때문에 ทุกวันนะคะได้ยินเสียงจากพระเจ้า 여러분 하나님 앞에 귀하게 쓰임 받는 사람의 특징은 똑같습니다. ลักษณะคนที่พระองค์ส่งฉายที่มีคุณค่ามากมายนั้นก็เหมือนกัน 내 생각대로 사는 사람이 아닙니다. ไม่ใช่ดำเนินชีวิตด้วยความคิดของตนเอง 세상의 큰 소리를 듣고 사는 사람이 아닙니다. ไม่ใช่ดำเนินชีวิตได้ยินเสียงที่หลากหลายจากทั้งโลก 많은 사람들의 소리를 듣고 사는 사람이 아닙니다. ไม่ใช่ได้ยินเสียงจากคุณจำนวนมากมายพูดว่าอะไรสักอย่าง 하나님의 말씀을 듣고 사는 사람. ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยได้ยินพระวจนะของพระเจ้า 성령 충만은 다른 데 있지 않습니다. ก็เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่มีทางอื่นนะครับ 오직 하나님 말씀에 사로잡힐 때 성령 충만한 삶을 삽니다.
ทางเดียวที่จะถูกยึดมั่นจากพระวจนะของพระเจ้านั้นผู้นั้นแหละผู้ที่สามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 말씀이 임하면 내 심령이 살아납니다. ก็พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในใจของเรานั้นจิตวิญญาณของเราก็รื้อฟื้นชีวิต 말씀이 임하면 강력하게 하나님 앞에 믿음으로 부르짖게 됩니다. เมื่อพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในเรานั้นนะคะเราอ้อนวอนด้วยอ้อนวอนกับพระเจ้าด้วยเข้มแข็ง 하나님은 반드시 말씀하신 대로 이루어 주십니다. พระเจ้าทรงตรัสอย่างไรพระเจ้าจะสำเร็จแน่นอน 그러면 또 힘이 나고 또 힘이 나고 또 기쁨으로 살아낼 수 있습니다. เราได้รับคำตอบจากพระเจ้านั้นก็ได้รับกำลังใหม่แล้วก็เราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปต่อเนื่องกันได้ 여러분, 하나님께서 우리와 그렇게 함께 하시길 원하시거든요. พระเจ้านะคะคาดหวังว่าพระเจ้าอยากจะสถิตอยู่กับเรา 그래서 우리는 항상 마치 라디오 주파수를 맞출 때 소리가 들리는 것처럼 말씀의 주파수를 맞춰야 됩니다. เรานั่นนะคะปรับที่มันช่องทางที่ได้ยินเสียงจากวิทยุอย่างไรนั้นนะคะเราก็ปรับได้ยินเสียงจากพระเจ้า 하나님은 반드시 주파수를 맞추며 하나님께 귀를 열 때 들려주시거든요. เราต้องจดจงที่จะพยายามเอียงหูที่จะฟังเสียงของพระเจ้านั้น พระเจ้าจะมันทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าให้กับเรา 당신의 마음을 들려주십니다. พระเจ้าทรงตรัสหัวใจของพระเจ้าอย่างไร มอบให้กับเรา 나를 향한 계획을 들려주십니다. พระเจ้าทรงประทานให้เราได้ยินเรื่องว่าวางเป็นของพระเจ้าสำหรับชีวิตตนเองอย่างไร 그러면 우리는 그날을 잘 살아낼 수가 เพ 있습니다. ราะฉะนั้นนะคะช่วงเวลาเราได้ยินเสียงพระเจ้า แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยมีพลัง 저는 하나님의 말씀을 들으면서 깨닫는 게 있어요. ผมนะคะเองนะคะก็เมื่อฟังเสียงของพระเจ้าแล้วก็นึกถึงได้ 하나님은 한 번도 너는 안 돼. 이거는 끝나는 일이야. 그러지 않습니다. พระเจ้าไม่เคยพูดว่าเธอก็ไม่ได้เลย แล้วก็เรื่องนี้นั้นก็หมดหวังแล้วไม่เคยพูดแบบนั้น 이제 죽었어. 이제는 아무런 소망 없어. 그러지 않습니다. ก็พระองค์ไม่เคยพูดว่าก็ตายแล้วไม่มีความหวังเลยหมดหวังไม่เคยพูดแบบนั้น 여러분 하나님은 항상 우리에게 말씀하세요. พระเจ้าทรงตรัสพระวจนะของพระเจ้าให้กับเราสม่ำเสมอ 내가 너와 함께하기 때문에 너는 반드시 길을 보게 될 거야. เราทรงสถิตอยู่กับเธอสามารถที่จะเห็นทางที่จะออกจากความมืด 하나님은 항상 우리에게 미래와 희망을 들려주십니다. พระเจ้าทรงเสียงให้กับเราคืออนาคตของเราและความหวังของเรา 여러분 하나님 말씀 없이 나 혼자 길을 간다 한번 상상해 보십시오. ใช้จินตนาการของเราว่าไม่มีพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็เราเดินคนเดียวเป็นอย่างไร 우리는 가다 넘어지고 또 쓰러지고 또 절망할 수밖에 없는 연약한 존재들입니다. เราเป็นคนอ่อนแอช่วงเวลาเราก็เดินก้าวหน้าไปแล้วก็ล้มแล้วก็ลุกขึ้นล้มแล้วก็ลุกขึ้นเป็นเหมือนลูกตุ๊กตานะคะ 하나님께서는 우리에게 늘 말씀하시는 거예요. พระเจ้าทรงตรัสให้กับเราสม่ำเสมอ 그렇게 살면 안 돼. ไม่ต้องดำเนินชีวิตแบบนั้น 내 말 듣고 따라와. ฟังเสียงของเราแล้วก็ทำตามเรานะ 할렐루야. ฮาเลลูยา 저는 저희 어머니를 너무너무 사랑하고 존경합니다. ผมนะคะรักแม่ของตนเองแล้วก็มันคิดว่านับถือของแม่ 저희 어머니는 소위 말해서 배운 것이 없습니다. แม่ของเรานั้นก็เรียนไม่ค่อยสูงไม่ค่อยเรียน 초등학교도 나오질 않았어요. ไม่จบประถมโรงเรียนประถมด้วย 그렇게 따지면 상당히 무지한 사람이죠. ถ้ามันก็คิดแบบนั้นนะครับผู้ที่ไม่ค่อยมีความรู้ 그리고 얼마나 약한지 모릅니다. แล้วก็เป็นผู้ที่อ่อนแอมาก 늘 병들어서 힘들어했고 아버지에게 기죽어 살았습니다. มันติดโรคมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มันบางทีนั้นก็ดูถูกจากมันสามีของตัวเองหรือเปล่า 그런데요,
우리 어머니가 예수님을 만났어요. แต่ว่านะคะคุณแม่ของเราก็พบกับพระเยซูแล้ว 저보다 한 6개월 전에 예수님을 만났어요. ก่อนที่ผมเชื่อพระเยซูนั้นก็6 เดือนก่อนแล้วก็คุณแม่เชื่อก่อนแล้วนะครับ 지금 89이시거든요. ตอนนี้ก็อายุ89 ปีแล้วนะครับ 그 예수 만나고 난 뒤에 한 47년의 삶을 저는 너무나 잘 알아요. หลังจากพบพระเยซูแล้วก็ดำเนินชีวิตประมาณ47 ปีผมรู้อย่างดี 그렇게 약하고 그렇게 무지했던 분이라 했었는데 너무너무 강하시게 되었어요. แต่ว่าก็คุณแม่นะคะเขาเป็นผู้ที่มันก็ขาดความรู้แล้วก็ผู้ที่อ่อนแอแต่ว่ากลายเป็นผู้ที่เข้มแข็ง 얼마나 지혜로우신지 몰라요. กลายเป็นผู้ที่มีปัญญามากมาย 어머니는 항상 기도하시는 분이셨어요. แม่เป็นอธิษฐานสม่ำเสมอ 그러면서 자녀들을 키워냈고 리앙루. 그러면서 남편을 도와줬어요. แล้วก็ช่วยเหลือสามีของตนเอง 아무것도 제대로 소망을 갖지 못했던 그런 가정에 어머니의 기도, 어머니의 그 하나님 앞에서의 부르짖음 속에 우리 가정은 너무너무 복된 가정이 되었어요. ครอบครัวของผมนะคะไม่ค่อยมีความหวังแต่ก็โดยผ่านชีวิตของแม่ที่อธิษฐานสม่ำเสมอนั้นนะคะครอบครัวของเรากลายเป็นครอบครัวที่มีได้รับพระพรมากมาย 자녀 손들이 아주 많거든요. ลูกหลานของแม่นั้นก็มีจำนวนมากนะครับ 그런데 가장 귀한 것은 다 예수를 믿는다는 거예요. แต่เรื่องที่มีคุณค่ามากมายนั้นนะครับทุกคนก็เชื่อพระเยซูแล้วนะครับ 다 잘 믿으려고 애쓴다는 거예요. ทุกคนก็พยายามที่จะมันเชื่อพระเยซูอย่างมั่นคง 그런데 우리 어머니가 늘 하는 게 있어요. แต่ว่าก็คุณแม่ก็ทำบางสิ่งบางอย่างสม่ำเสมอ 기도합니다. ก็อธิษฐานสม่ำเสมอนะครับ 그러면서 따뜻하게 우리들에게 좋은 말씀들을 해주세요. แล้วก็พูดมันนุนใจด้วยคำพูดอ่อนโยนสุภาพ 그러면서 이런 말을 해요. 가끔 아버지랑 다툴 때가 있었거든요. แต่ว่าก็พูดแบบบางสิ่งบางอย่างนะเพราะว่าช่วงเวลาที่ทะเลาะกับสามี 그러면 꼭 이런 말을 해요. ก็บอกกับลูกคือซึ่งเป็นพวกเราว่า 아들아, 내가 은혜가 떨어졌어. ลูกรู้สึกว่าก็มันขาดพระคุณแล้วนะคะฉันขาดพระคุณแล้ว 내가 내 생각을 앞세웠어. รู้สึกว่านะคะเราก็ทำตามความคิดตัวเอง 그러다 보니까 이런 일을 겪었어. แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว 저는요, 그 이야기를 들으면서 그렇지, 우리가 아무리 내 생각이 쏙쏙 올라와도 하나님의 뜻을 붙잡고만 살면 인생은 너무너무 잘 사는 인생이 되는 것을 깨달았어요. เราก็เข้าใจว่าถึงแม้ว่าความคิดของเราอยากจะจูงชีวิตเรามาก่อนแต่ว่าก็อดกั้นใจไว้แล้วก็เราก็ทำตามนำพระทัยของพระเจ้านั้นชีวิตของเราก็เป็นไปได้ดีแน่นอน 우리가 사역을 하면서 우리 생각이 쑥 올라올 때가 있습니다. บางทีนะคะเราก็รับใช้พระเจ้านั้นนะคะก็มันความคิดของเราก็ออกมาก่อนก็มี 그리고 저 사람 틀렸다고 그렇게 단정 지을 때가 있습니다. แล้วก็มีบางครั้งนะคะก็ตัดสินใจว่าคนนั้นน่ะก็ทำผิดแล้ว 이거는 안 될 거야 ไม่ได้ 생각할 때가 있습니다. บางที่นั้นก็เรื่องนี้ก็ไม่ได้เลยก็คิดแบบนั้น 여러분 그럴 때 이게 내 생각이라면 하나님 앞에 그걸 내려놓으셔야 돼요. ช่วงเวลาคิดแบบนั้นนะคะถ้าหากว่ามันช่วงเวลาคิดแบบนั้นเป็นไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นวางต่อหน้าพระเจ้า 하나님 말씀을 들려주세요. 하나님께 귀를 여셔야 돼요. ต้องเปิดหูที่จะฟังเสียงพระเจ้าว่าขอพระเจ้าเปิดทาง 살아계신 하나님은 반드시 말씀하여 주십니다. พระองค์เป็นผู้ผจญแล้วก็พระองค์ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าให้กับเราแน่นอน 그거 붙잡고 다시 일어나면 반드시 길이 있습니다. 할렐루야. เรายืนมั่นพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็เราดำเนินชีวิตต่อไปนั้นก็มีทางที่จะออกจากความมืดแน่นอนนะครับฮาเลลูยา 우리는 너나 할 것 없이 우리 모두는 다 하나님께서 너무나 사랑하는 하나님의 아들 딸입니다. พวกเราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าแน่นอนนะครับ 여러분 하나님의 딸이신 거 하나님의 아들이신 거 믿으시죠? ท่านทั้งหลายเชื่อว่าท่านทั้งหลายเป็นลูกชายของพระเจ้าท่านทั้งหลายเป็นลูกสาวของพระเจ้าเชื่อไหมครับ 그러면 아버지 뜻 따르며 사는 것 당연한 거죠? ถ้าอย่างนั้นนะคะเราทำตามพระ
น้ำพระทัยของพระบิดาของเรานั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนใช่ไหมครับ 그렇게 우리 하나님 앞에서 하나님의 말씀에 귀를 기울이며 그것이 정말 내가 사는 길인 것을 확신하며 나아가기만 하면 우리 하나님께서 우리를 가장 선한 길로 이끌어 주실 줄로 믿습니다. พระเจ้าเป็นผู้ที่นำทางที่ดีที่สุดให้กับเรา ก็ทั้งที่เราก็ยึดมั่นพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ยังหูที่เสียงของพระเจ้านั้นพระองค์เป็นผู้ทรงนำทางชีวิตของเราดีที่สุด 하나님께서 여러분을 기대하시며 여러분에게 사역지를 주신 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าพระองค์มีคาดหวังกับท่านทั้งหลาย และพระองค์มอบสถานที่รับใช้พระเจ้า 여러분에게 귀한 양떼들을 맡겨주신 줄로 믿습니다. พระองค์มอบลูกแกะของพระเจ้าไว้กับท่านทั้งหลาย 여러분에게 삶의 귀한 현장들을 허락하신 줄로 믿습니다. เรามีความเชื่อว่าพระองค์อนุญาตให้สนามที่ท่านทั้งหลายกำลังรับใช้พระเจ้า 여러분 하나님의 뜻으로 바라보시고 살피시고 품어주시길 바랍니다. ท่านทั้งหลายนะคะมองดูลูกเกดของท่านทั้งหลายด้วยสายตาน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วก็อ้อมกอดให้กับเขาแล้วก็ใส่ใจให้กับเขา 여러분이 그렇게 하나님의 뜻으로 성령의 이끌림을 받고 살기만 하면 주변에 사람들이 살아나고 하나님의 나라가 흥왕할 줄로 믿습니다. ถ้าท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยถูกทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะก็อยู่คนที่อยู่เคียงข้างท่านทั้งหลายนั้นก็เปลี่ยนชีวิตใหม่แน่นอน 그렇게 하나님께 받은 이 사명으로 더 나은 세상을 만들어가는 여러분 모두가 되시기를 ขอ 축원합니다. พระเจ้าอวยพรต่อท่านทั้งหลายได้รับนิมิตซึ่งมาจากพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเอาชนะชีวิตด้วยพลังแห่งฤทธิ์เดชของพระเจ้า 할렐루야. ฮาเลลูยา 우리 한번 뜨겁게 기도하시기를 ไป 바랍니다. เราก็ยกเสียงกันอธิษฐานด้วยกัน 하나님 이제는 내 뜻이 아니라 하나님의 뜻으로 살게 하시고 เวลานี้เรา 하나님 아버지여 แม้จะดำเนินชีวิตด้วยความคิดของตัวเองให้เราดำเนินชีวิตตาม 내 น้ำพระทัยของพระ 인생에 เจ้า 반드시 길이 있음을 믿고 ขอให้เราเชื่อว่าชีวิตของเรามีทางเด็ดขาดและขอให้เราทางทรงฤทธิ์ของพระเจ้าขอเราไว้วางใจพระเจ้า 우리 주여 외치고 함께 เรายกเสียงขึ้น 기도합니다. อธิษฐานด้วยเสียงพระเจ้าข้าสามครั้งนะครับ1 2 3พระเจ้าข้าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้า รู้สึกไม่ผิดทางรู้สึกว่าหวังเราก็เป็นดูตัดสินใจที่ลูกแกของตัวเองที่ไม่สมบูรณ์ให้กับเราบางทีเราก็พูดอะไรก็ความผิดพูดอะไรก็ไม่ได้ทำตัดสินใจเลยเราจะขอเราสนใจขอเราสมบูรณ์และกรุณาขอเราไม่ใช่ดำเนินชีวิตด้วยกำลังความคิดตัวเองแต่ดำเนินชีวิตจากน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าสมเด็จเราเป็นนัก 주여 오실 분들로 ไม่ต้องใช้ความคิดตัวเองแต่วางกังวลของเราเพราะว่าความรักของเราก็ทำให้เกิดความกังวลได้ด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราเป็นคนของพระเจ้าขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเราในพระนามพระเจ้า 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระบิดาพระเจ้า 오늘 우리에게 주의 말씀 들려주신 것 ข 감사합니다. อบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานพระสุรเสียงของพระเจ้าให้กับเรา 하나님이 우리를 얼마나 사랑하는지를 말씀하여 주시니 ขอบคุณ 감사합니다. ที่พระองค์ทรงตรัสให้กับเราว่าพระองค์ทรงรักเราดังกล่าวนี้
하나님이 지금도 나와 함께 살아계셔서 역사하심을 감사합니다. ขอบคุณที่พระองค์ทรงผู้ผจญอยู่พระองค์เป็นผู้ทรงสถิตอยู่กับเรา 전능하신 하나님이 나를 기대해 주시니 ข 감사합니다. อบคุณที่พระองค์ทรงมาฮิติริคาดหวังกับชีวิตของเรา 하나님 이제 나 혼자가 아님을 알았습니다. พระองค์เจ้าค่ะวันนี้เราก็รู้ชัดเจนว่าเราไม่ใช่ดำเนินชีวิตด้วยตนเอง 오직 하나님의 말씀이 나와 함께함을 알았습니다. เรารู้ว่าพระเจ้าของพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา 말씀으로 살아가며 하나님 앞에 끊임없이 길을 걸어가게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราดำเนินชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้าและเดินก้าวหน้าไปต่อหน้าพระเจ้า 아무리 어려운 상황 속에도 안심하라고 외치게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เราเป็นผู้ที่ประกาศว่าแม้ว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากก็สามารถที่จะพูดว่าอย่ากลัวเลยแล้วก็จงเงียบสงบสุข 때는 악하지만 하나님이 나와 함께 하심을 온전히 믿고 선포하게 하옵소서. ถึงแม้ว่ายุคของเราเป็นยุคที่ชั่วร้ายแต่ว่าเราก็เชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ผจญอยู่ทรงสถิตอยู่กับเราเราจึงประกาศเรื่องนี้ 그래서 나로 인하여 많은 영혼들이 주님 앞에 서게 하여 주옵소서. ทำเช่นนี้ก็ทำให้ดวงจิตวิญญาณหลายคนยืนต่อหน้าพระเจ้าโดยผ่านชีวิตของเรา 그래서 주의 나라가 흥왕하게 하여 주옵소서. ทำให้แผ่นดินของพระเจ้าขยายมากยิ่งขึ้นด้วย 그렇게 하나님께 영광 돌리는 우리 모두가 되게 하여 โอ้ 주옵소서. ดำเนินชีวิตของเราเป็นถวายเกียรติแด่พระเจ้า 계속적으로 주께서 강한 은혜를 부어 주실 줄로 เรา 믿습니다. มีความเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ทรงประทานพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อเนื่องกันแน่นอน 지금도 동행하시는 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. อธิษฐานพระนามที่พระองค์ทรงผจญอยู่อาเมน 아멘.